ถ่าย MV 1เพลงต้องทำอะไรบ้างมาดูกันเลยก็ต้องตื่นตี5ขึ้นมาแต่งหน้าทำผมใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะคะออกจากที่พักมาโลเคชั่นแรกประมาณ8โมงมาฉากแรกก็แว้นกันเลยรู้สึกยังไงคะสุดยอดรู้สึกยังไงครับศิลปินของเราเพลงใหม่นี้มีชื่อว่าหลงรักซะตั้งนาน MV นี้ขอเล่นเองเลยนะคะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันสนุกมากปาวลีทีมผีค่ะทำไมคะขึ้นรถปุ๊บโลที่2ป่าช้าวัดป่าอันนี้น่ากลัวสุดๆไปเลยย้ายมาโลที่3อันนี้เป็นสำนักทรงของเจ้าแม่ปาวลีค่ะเรื่องราวความรักใน MV นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่แม่หมอแอบหลงรักลูกศิษย์ตัวเองปวดหนักปวดเบาเขาก็มีรถไปรับไปส่งนะคะด้วยคันนี้เลยไปหาพี่พลดับอีกแล้วพักซ้ายตาเถอะนะคนดีหลับลงตรงนี้ก็มีบ้างที่แอบหลับบอกไม่ไหวแล้วเขาเรียก5 รอบ5 รอบจัดการมันได้ทันมาได้ทันมาได้โบ้โบ้เส้นซิงค์เราก็ถ่ายกันช่วงบ่ายๆนะคะตอนนี้แดดกำลังจ้าแสงกำลังสวยค่ะเต้นตอนนี้รับรองว่ามันแน่ๆหน้ามันแน่ๆน่ารักจังเลยครับโลต่อไปค่ะโลที่4อันนี้คือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะตอนที่ทีมงานบอกว่าพี่เปาครับมีเปื้อนโคลนนิดๆหน่อยๆนะคะแอร์เราก็นึกว่าจะมีการแบบป้ายโคลนเทียมที่หน้าเล็กๆน้อยๆแต่พอมาเจอของจริงลงบึงกันเลยทีเดียวMV นี้ต้องขอบคุณต้องเตมากๆเลยนะคะที่เปิดประสบการณ์ให้เปาได้ทำอะไรสนุกๆเฮ้ยเดี๋ยวเก็บไฟตรงนี้เลยได้สำเร็จเมื่อกี้สำได้สำเร็จมาล้างหน้าทำไมล้างสิไม่ได้หมดเลยหน้าอันนี้เป็นโอ้โตขนาดนี้แล้วทำไมไปเล่นน้ำเล่นดินอย่างเงี้ยในความคิดที่เปาคือกูไม่คิดว่าจะหนักแล้วก็จะเป็นคลองแบบนี้อันนี้บึงเลยลงบึงยอดครับนับถือใจนับถือใจสนุกมากๆได้ติดตามกันนะคะเป็นสไตล์ของไทยบ้านจริงๆนะคะแล้วก็น้องๆคือแบบว่าแบบทำทุกฉากให้มันสนุกอะเพลงนี้ถึงแม้เป็นเพลงแบบว่าสนุกสนานแต่มันก็ยังมีเรื่องราวให้แบบติดตามกันนะคะยังก็ลองดูกันนะครับลองรักเขาตั้งนานใช่ครับผมเป็นลัทธิอะไรก็ไม่ทราบ เดี๋ยวไปดูเป็นลัทธิเหรอที่เธอไปเป็นพันชาติมีคนที่นี่เด้งด้วยเด้งด้วยมีคนดีเป็นมันจะดีเลยครับการถ่าย MV ครั้งนี้สนุกมากๆเลยนะคะเปาได้ร่วมงานกับน้องๆไทยบ้านเดอะซีรีส์นะคะต้องเตเป็นผู้กำกับแล้วก็ตาต้าเป็นพระเอกของเปาด้วยเรื่องราวความรักของแม่หมอปาวลีที่แอบหลงรักลูกศิษย์คนนี้จะเป็นยังไงฝากติดตามใน MV เพลงหลงรักซะตั้งนาน4ตุลาคมนี้ฝากแฟนๆชาว TikTok ติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบายก็หลงรักเธอมาแล้วซะตั้งวันไหนจะได้เป็นแฟนสักทีจีบเธอไปเป็นพันชาติที่มีคนดีเป็นเมนความรักทั้งใจตกลุมรักเธอจนบ้าบอมาเท่าไรไปหมู่ที่ใดก็ยังไม่เห็นเธอห่วงหาโอ้ยแทบบ้าปวดอุรามอะไรเธอจะรักกันนะ